ฝนที่โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งกระทันหันบริเวณเทือกเขามหาวันแถบชายแดนภาคตะวันตกทำให้เฮลิคอปเตอร์แบบลำเลียง2 เครื่องยนต์ EC-645 ที่บรรทุกผู้โดยสารมาถึง6 คนต้องเสียการทรงตัวนักบินพยายามบังคับเครื่องให้เชิดหัวขึ้นแต่ว่ายิ่งบังคับมันก็ยิ่งหมุนคว้างด้วยแรงลมซึ่งฮอได้บินตรงช่องเขาที่เป็นช่องลมพอดีฮอหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ได้ดิ่งลงหมุนติ้วๆเหมือนใบไม้ร่วงกลางพายุฝนและส่วนของใบพัดก็ได้กระแทกเข้ากับยอดไม้ใหญ่แล้วเสียงโครมครามประสานกับเสียงหวีดร้องด้วยความตกใจของผู้โดยสารที่อยู่ภายในและเสียงฟ้าคำรามตลอดเวลาและถ้าหากใครได้มาเห็นภาพนี้แล้วล่ะก็จะต้องอ้าปากค้างด้วยความตกใจหดหู่และสังเวชใจอย่างแน่นอนตอนนี้ฮอได้ลิ้วลงสู่พื้นเหมือนโดนมือยักษ์จับโยนและมันก็ได้หล่นเสียบคาอยู่ระหว่างช่องกลางลำต้นของต้นไม้ยักษ์ซึ่งขึ้นเบียดเสียดกันอยู่บริเวณนั้นพอดีนับว่าเป็นวาสนาในคราเคราะห์ที่เครื่องไม่ได้ตกกระแทกพื้นแต่ว่ามันก็ได้กระแทกกระทันเข้ากับยอดไม้เบื้องบนอย่างรุนแรงจนเสียงของคนในเครื่องที่ได้ยินในระยะแรกนั้นได้เงียบลงแล้วอย่างสนิทเหมือนกับว่าทุกคนได้ตายกันยกลำและเนิ่นนานนับชั่วโมงบัดนี้ได้มีการเคลื่อนไหวในฮอมหาภัยลำนั้นแล้วมีเสียงร้องครางแผ่วๆดังแว่วให้ได้ยินท่ามกลางพายุที่ยังคงคลุ้มคลั่งและก็ไม่มีท่าทีว่าจะซาลงแต่อย่างใดแต่ตอนนี้ในเฮลิคอปเตอร์นั้นคริสตี้สาวลูกครึ่งไทยฮอลแลนด์วัย30ซึ่งอยู่ในชุดรัดกุมมันเป็นชุดยีนทั้งชุดรอนกำลังปลดเข็มขัดนิรภัยออกจากตัวอย่างลำบากยากเย็นจนเดชชายหนุ่มวัยไล่เลี่ยกันที่ดูเหมือนจะไม่บาดเจ็บอะไรเพียงแต่ว่าวูบไปชั่วขณะตอนที่หอกระแทกยอดไม้ครั้งแรกเดชได้ยื่นมือมาช่วยเหลือดึงสลักเข็มขัดให้โอ้ขอบใจนะเดชทีแรกฉันคิดว่าคงไม่รอดแน่ๆช่างเป็นปาฏิหาริย์เหลือที่จะกล่าวว่าแต่ว่าตอนนี้น่ะเรารอดกันแค่2 คนนี่หรือขาดคำของคริสตี้ก็มีเสียงแหบโหยของหญิงชายคู่หนึ่งดังขึ้นมายังฉันยังอยู่ช่วยด้วยเจ็บที่บ่าและแขนเหลือเกินอ้าวแชมเปญเธอยังอยู่หรือโอ้ขอบคุณพระเจ้าคริสละล่ำละลักพูดไม่ต้องขอบคุณพระเจ้าดอกคริสขอบคุณไอ้เข็มขัดนิรภัยนี่ดีกว่าเสียงของขุนชายอีกคนที่เพิ่งฟื้นตื่นขึ้นมาพูดเขาพูดอย่างหอบๆทางค่อยๆคลานออกจากเก้าอี้ที่บิดเบี้ยวหมดสภาพเอาละพวกเราพยายามขยับตัวให้เบาที่สุดผมว่าพวกคุณอยู่กับพี่ก่อนนะมันจะดีกว่าเดิมตอนนี้นะพวกเราอยู่กลางอากาศเราจะขยับขยื่นมั่วซั่วไม่ได้นะฮอน่ะมันเสียบขาอยู่ที่บนต้นไม้คุณดูสิเดชอธิบายอะไรนะเดชคุณหมายความว่าแชมเปญถามใช่ครับแชมเปญฮอของเราน่ะตกค้างอยู่กลางป่างไม้ยักษ์ 2-3 ต้นนี่ตอนนี้เราอยู่ห่างจากพื้นล่างราว5 เมตรหรือว่า 6-7 เมตรนี่ละผมได้ส่องดูแล้วถ้าเราขยับตัวจนฮอเสียการทรงตัวแล้วก็มันอาจจะหลุดร่วงจากป่างไม้นี้ได้ตลอดเวลาเลยนะยุ่งละสิเว้ยคุณอุทานอย่างหนักใจเขาก็ค่อยคลานอย่างระมัดระวังไปยังช่องหน้าต่างที่ได้แตกแล้วก็บิดตัวเข้ามาในเครื่องซึ่งยังพอมีช่องว่างให้มองออกไปได้คุณได้กวาดสายตาฝ่าสายฝนมองออกไปรอบๆอย่างพินิจพิเคราะห์เขาพบว่ามันเป็นหุบเขาเปลี่ยวและอาจจะอยู่กลางดงดิบพอดีก็เป็นได้เมื่อมองไปรอบๆก็มีแต่เขาและก็เขาที่สูงทะมึนขุนใจหายว่าเมื่อนึกถึงอนาคตที่กำลังจะมาถึงถัดจากนาทีนี้แต่ลูกป่าอย่างเขาย่อมไม่ถอดใจกับป่าง่ายๆแน่นอน
ขุนชายหนุ่มวัย40เศษรูปร่างเล็กผิวคล้ำเขาเรียนจบเกษตรตามความชอบของตัวเองและก็เป็นลูกป่าลูกชาวบ้านที่บ้านอยู่ไร่อยู่นาอยู่ตามสวนชายป่าแม้ว่าตอนนี้เขาจะอาศัยอยู่ในกรุงเทพหลังจากที่ขุนได้ทุนไปเรียนต่อจนจบวิชาเฉพาะทางด้านเกษตรและป่าไม้จากอเมริกาเขาเรียนอยู่ที่นั่นหลายปีแต่ว่าเขาก็ไม่เคยลืมบ้านทุ่งบ้านป่าพ่อแม่ของเขายังอยู่บ้านนอกชายป่าและขุนก็ได้ปรับปรุงบ้านของพ่อแม่ให้น่าอยู่แล้วก็อยู่อย่างสุขสบายตอนนี้ขุนเป็นระดับหัวหน้าที่กำลังจะมาสำรวจแนวป่าเขตชายแดนแต่ว่าก็ต้องประสบเหตุอันไม่คาดฝันซะแล้วโชคดีที่เขากับทีมงานยังรอดมาได้พวกเขานั้นมากัน4 คน6 คนรวมทั้งนักบินและก็ผู้ช่วยและเดชก็เป็นเพื่อนกันกับเขาตั้งแต่เรียนอยู่มัธยมและก็อยู่หน่วยงานต่างกรมแต่ว่ากระทรวงเดียวกันส่วนคริสตี้หรือว่าคริสนั้นเป็นนักข่าวอิสระด้านป่าไม้และเกษตรคริสตี้ได้ขอตามมาทำข่าวด้านชายแดนและแชมเปญสาวร่างคล้ำผมหยิกก็เป็นเลขาของเดชนั่นเองขุนได้ดูรอบๆภายนอกอยู่สักพักอย่างประมวลเหตุการณ์และก็ทำสัญญาณให้เดชที่อยู่ด้านหน้าใกล้กับนักบินให้คลานไปดูนักบินกับผู้ช่วยเพราะว่าอยู่ใกล้กว่าเขาเดชพงกหัวเข้าไปที่เก้าอี้ที่พังยับเขาเขย่าตัวนักบินทั้งคู่ที่คอพับคออ่อนอยู่บนเก้าอี้ที่รัดเข็มขัดนิรภัยเดชแต่ร้องเรียกและจับชีพจรดูก็รู้ว่าคนทั้งคู่ได้เสียชีวิตลงไปแล้วเพราะโดนกระแทกอย่างรุนแรงและก็มีกิ่งไม้หลายกิ่งที่ได้แทงทะลุกระจกด้านหน้าเข้ามากิ่งไม้เหล่านั้นได้เสียบร่างของพวกเขาอย่างน่าสยดสยองที่สุดพวกเขาคงจะเสียชีวิตคาที่ไปนานแล้วแน่นอนเขาต้องตายอย่างน่าเห็นใจและน่าเวทนาตายหมดแล้วล่ะคุณพวกเขาตายกันหมดเดชหันไปบอกเสียงเครือคุณนิ่งอึ้งนาทีนี้เขาและคนอื่นๆรอดมาได้ก็นับว่าปาฏิหาริย์แล้วตอนนี้มีอยู่เรื่องเดียวที่ต้องรีบทำโดยด่วนก็คือออกจากฮอลำนี้ที่ค้างเติ่งอยู่กลางหาวและก็ต้องรีบออกให้ไวที่สุดเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะหลุดร่วงลงจากคาคบไม้ตอนไหนรู้ว่ามันไม่หลุดก็พยากรณ์ไม่ได้ขุนในฐานะผู้อาวุโสที่สุดรีบสั่งการทันทีด้วยความเร่งร้อนอพยพเราต้องรีบออกจากหอเอาล่ะที่ใต้เก้าอี้นั่งของทุกคนนะจะมีปุ่มสีเขียวอยู่เราจงกดปุ่มมันจะมีกล่องข้างใต้นะแล้วมันก็จะเด้งออกในกล่องจะมีเชือกยาวอยู่ด้านในแล้วก็อุปกรณ์อย่างชีพอื่นๆทุกคนรีบจัดการเสร็จแล้วให้เอาเชือกผูกกับปางไม้แล้วก็โรยตัวลงไปขุนบอกทุกคนอย่างคล่องแคล่วเอาละเดชแกลงไปก่อนเพื่อที่ว่าไปคอยระวังเหตุการณ์ด้านล่างลืมบอกไปแกนะผลักเก้าอี้นักบินไว้ข้างหน้าสิข้างใต้จะมีปืนอยู่หลายกระบอกพร้อมกระสุนแล้วก็เสบียงกลางต่างๆเขาจะติดฮอไว้กันฉุกเฉินทุกครั้งโดยเฉพาะฮอที่ลาดตระเวนตามชายแดนพวกเขาเนี่ยจะเก็บไว้สำหรับเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันนั่นแหละนายจัดการเปิดออกแล้วก็ส่งมาให้ผมเลยผมรออยู่นะขุนบอกกับเดชเราจะเอาไปทำไมมากมายล่ะขุนอาวุธน่ะเดชแย้งเอาไปเถอะนะเรายังไม่รู้เลยว่าเราน่ะต้องติดค้างอยู่ที่นี่กี่วันเอาละนายไต่เชือกลงไปแล้วก็คอยระวังรอบๆนะอย่าประมาทได้เพื่อนได้เดชตอบในขณะที่ขุนจัดการมัดห่ออาวุธและเสบียงกลางเอาเก็บไว้เป็นเสบียงยามฉุกเฉินซึ่งห่อได้จัดไว้แล้วในขณะที่ขุนจัดการมัดห่ออาวุธและเสบียงฉุกเฉินในห่อเข้ากับผ้ากันฝนซึ่งมีลักษณะคล้ายๆผ้าเต็นท์แล้วก็โยนเชือกตามหลังเดชลงไปด้านล่างเดชได้ไต่เชือกลงไปอย่างระมัดระวังเพราะว่าฝนก็ยังคงตกกระหน่ำซึ่งก็ทำให้เพิ่มความยากลำบากในการไต่ลงไปดีที่ทั้งหมดนั้น
เคยผ่านการฝึกแบบโหดๆกันมาแล้วตามนโยบายของหน่วยงานสำหรับผู้ที่ต้องออกพื้นที่บ่อยๆยกเว้นแค่พริตตี้นักข่าวที่ยังไม่มีประสบการณ์แบบนี้ส่วนแชมเปญนั้นมีความคล่องแคล่วและก็ชอบเรื่องผจญภัยอยู่แล้ววู้ฮู้ลงมาเลยทุกคนเสียงเด็กตะโกนแข่งกับสายฝนอยู่ด้านล่างและก็ทำสัญญาณปลอดภัยให้ทุกคนบนเครื่องได้เห็นแชมเปญคุณลงไปก่อนนะตามด้วยคริสผมน่าจะลงประกบหลังพวกคุณไม่ต้องกลัวมันไม่สูงมากนักหรอกเอาล่ะไปกันเลยคุณสั่งและเมื่อคนทั้งหมดได้ลงจากหอมหาภัยลำนั้นและเดินกันมาได้ระยะหนึ่งฝนก็เริ่มซาเม็ดลงแล้วก็หยุดในที่สุดบรรยากาศหนาวเหน็บและชื้นแฉะคุณในฐานะหัวหน้าทีมได้เดินนำทางมุ่งออกที่โล่งเพื่อต้องการทำเป็นที่นัดหมายให้ฮอลำใหม่มารับนาฬิกาข้อมือซึ่งมีเข็มทิศได้นำทางพวกเขาไปทางทิศตะวันออกซึ่งขุนคาดว่าชายป่าคงจะอยู่แถบนั้นเพราะว่ามองเห็นความสว่างรำไรที่ขอบฟ้าไกลๆด้านนั้นมันมีความสว่างมากกว่าด้านอื่นๆคุณเพียงแต่เดาสุ่มเอาดีกว่าที่จะนั่งรอความตายกลางป่าดิบการออกเดินจึงเป็นทางเลือกเพียงทางเดียวส่วนสองสาวก็คือแชมเปญและก็คริสหรือว่าคริตตี้ต่างก็ก้มหน้าก้มตาเดินตามหลังโดยไม่บ่นใดๆในมือของเธอทั้งสองมีปืนกึ่งอัตโนมัติคนละกระบอกที่ได้มาจากหอมันคือไรเฟิล AR-15 ส่วนเดชนั้นเดินปิดท้ายด้วยอาวุธแบบเดียวกันขุนสั่งให้เดชระวังหลังอย่างรอบคอบที่จริงนั้นขุนกับเดชเคยเดินป่าล่าสัตว์กันมาแล้วบ่อยๆมาในระยะหลังๆที่ทั้งสองได้ว่างเว้นไปเพราะว่าไม่มีเวลาเนื่องจากตำแหน่งหน้าที่เติบโตขึ้นนึกถึงลุงทองกับเชิดวเดชขุนพูดกับเดชในช่วงที่หยุดพักเหนื่อยกันใช่แล้วขุนนี่ถ้าสองคนนั่นอยู่ด้วยนะเราวางใจได้เลยว่าไม่หลงป่าแน่ๆเดชถอนใจอย่างกังวลและมองดูอากาศที่ยังขมุกขมัวแต่ตัวเขาเองก็ยังเจ็บข้อเท้านิดหน่อยดีที่สาวๆนั่นไม่เป็นอะไรเลยเดชควักโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูมันเป็นเวลาบ่าย3 โมงกว่าๆเขาสะกิดขุนแล้วก็พูดเรารีบออกจากป่ากันเถอะบ่าย3 กว่าแล้วว่าแต่ว่านายแน่ใจนะว่าเราน่าจะออกถึงชายป่าได้ทางด้านนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจมากนักหรอกเดชแต่ว่าเราต้องลองดูนะเพื่อนนะขุนตอบตามตรงคริตตี้ที่ฟังอยู่เสริมขึ้นมาว่าฉันว่าขุนมาถูกทางนะเพราะว่ายิ่งเดินป่าก็ยิ่งโปร่งคงจะไม่นานก็ถึงชายป่าเผลอๆถ้ามีบ้านชาวป่าแถวนี้เราก็ถือว่าแจ็คพอตเลยเธอพูดอย่างมองโลกในแง่ดีส่วนแชมเปญกำลังง่วนอยู่กับการเติมน้ำที่เธอเจอลำห้วยเล็กๆและน้ำก็ยังไม่ขุ่นจากการที่ฝนตกหนักดังนั้นเธอจึงจัดการเติมน้ำเข้าไปในถุงพลาสติกที่พอมีอยู่สำหรับทุกคนเดี๋ยวถ้าเราเจอกอไผ่นะเราจะตัดมันซากลามเอาไว้บรรจุน้ำขุนบอกพวกเรามีมีดกันทุกคนนี่ใช่ไหมตอนที่เอาออกมาจากหอน่ะใช่แล้วค่ะแชมเปญตอบพลางโชว์มีดเล่มขนาดกลางให้ดูมันเป็นมีดที่ผลิตจากนอกของเยอรมันที่คมกริบขนาดที่จะสามารถโกนหนวดได้เลยพอถึงบ่าย5 โมงขุนก็ได้พาทุกคนออกมาถึงที่โล่งจนได้แต่ว่ามันไม่ใช่ชายป่าอย่างที่เขาเข้าใจเพราะสถานที่ตรงนั้นมันเป็นดงโล่งราวๆ3-4 ไร่โดยคงจะเกิดจากพายุที่ได้กวาดผ่านเนินแห่งนี้มาทำให้ดงไม้ที่ขึ้นอยู่บนเนินนั้นได้ล้มระเนระนาดเป็นดงกว้างและคงจะเกิดขึ้นไม่น่าจะเกิน3 ปีเพราะพวกพืชที่ขึ้นพื้นล่างยังขึ้นกันไม่มากมายนักยังพอจะโล่งเตียนให้เดินกันได้อย่างสะดวกเราถึงที่หมายแล้วทีนี้เราจะเอาไงต่อล่ะคุณเดชถาม
คุณได้ตอบว่าเราก็โทรให้ฮอมารับนะสิตอนที่อยู่กลางป่าน่ะผมได้พยายามติดต่อแล้วแต่ว่ามันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ผมคิดว่าชายป่านี่ต้องมีแน่ๆก็เลยพยายามออกหาที่โล่งนี่ละทีนี้เรามาดูกันทีดูว่าพอจะมีสัญญาณไหมคุณพูดพลางควักโทรศัพท์มือถือออกมาเขาเพ่งดูอยู่นานแล้วก็สายหน้าเหมือนเดิมว่าเพื่อนไม่มีสัญญาณพวกสาวๆและก็เดทต่างก็รีบเอาโทรศัพท์ของตัวเองออกมาตรวจดูและต่างคนต่างก็หมดหวังไม่มีแม้แต่ขีดเดียวคริสตี้รำพันหน้าตาของเธอซีดใจเย็นๆคริสผมจะหาทางพาพวกเราออกจากป่านี่เองเราน่ะต้องทำได้ใช่ไหมเดทใช่เราทำได้ครับเดทพูดอย่างตั้งใจและมั่นใจซึ่งปกตินั้นเดทชายหนุ่มร่างขาวท้วมตาโตเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงอยู่แล้วก็ถ้าอย่างนั้นค่ำนี้นะผมว่าเราคงต้องพักกันตรงนี้ผ้าที่เราห่ออาวุธลงมาเมื่อตอนบ่ายนะเราจะทำเป็นหลังคากันน้ำค้างมันกันฝนได้ระดับหนึ่งเดี๋ยวพวกเราช่วยกันทำเราต้องหาฟืนแห้งๆด้วยขุนสั่งเป็นการเป็นงานแล้วก็เป็นคนออกหาเก็บฟืนก็หาต้นไม้ใหญ่แล้วก็เอามาถากด้านนอกที่เปียกฝนออกด้านในนั้นยังพอจะแห้งอยู่ขุนได้ทำแบบนี้อยู่หลายท่อนก็ได้ไม้เพียงพอสำหรับคืนนี้และอาหารฉุกเฉินที่ได้มาจากฮอก็ได้ถูกนำออกแจกจ่ายโดยแชมเปญเป็นคนดัดแปลงนำเอาซุปข้าวโพดออกมาผสมกับปลากระป๋องและก็มาม่าเรียกว่ากินให้อิ่มท้องไว้ก่อนเพราะว่าคงจะหาล่าสัตว์มากินกันไม่ทันแล้วและความมืดก็ได้เริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆเพราะอยู่ในลานโลกขุนได้เหลือบมองรอบๆที่พักอย่างคลายความกังวลเรื่องความปลอดภัยเขาเอาไม้หนามแล้วก็พืชน้ำมาสุมรวมกันเป็นแนว3ด้านรอบๆที่พักส่วนอีกด้านนั้นชิดโคนไม้ใหญ่เขาได้ใช้ไม้ขนาดข้อแขนและตอกไขว้เป็นกากบาทดักทางไว้กันอันตรายและด้านบนก็ได้ขึงผ้าใบกันน้ำค้างส่วนที่นอนก็ได้ใช้ใบไม้กิ่งไม้มารองอาศัยกองไฟกองใหญ่ให้ความอบอุ่นลิตตี้นั่งคุยกับแชมเปญเบาๆสลับกับดูโทรศัพท์มือถือเป็นระยะมันไม่มีคลื่นสัญญาณใดๆแม้จะใช้ปุ่มฉุกเฉินก็เปล่าประโยชน์เป็นเครื่องแสดงว่าทุกคนตกมาอยู่ใจกลางเทือกเขาใหญ่ที่มีเขาเล็กเขาน้อยล้อมรอบเข้าแล้วซึ่งมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างแน่นอนเสียงลมกันโชกได้พาเอาหยดน้ำที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ใบไม้มันได้ร่วงปรูลงคราวใหญ่เป็นระยะหมาป่าเริ่มส่งเสียงหอนตั้งแต่หัวค่ำสลับกับเสียงสัตว์ใหญ่ร้องแว่วมาให้ได้ยินแสดงถึงความสมบูรณ์ของป่าสองสาวได้ขอตัวนอนก่อนเพราะว่ารู้สึกเหมือนจะเป็นไข้และยาก็มีเพียงยาพาราอยู่ในชุดฉุกเฉินบนหอดังนั้นขุนกับเดชจึงยังคงนั่งสนทนากันอยู่โดยนำเอากาแฟชนิดซองออกมาต้มดื่มกันไปแบบแก้ขัดซึ่งยังดีกว่าไม่มีอะไรกินพรุ่งนี้เราจะเอายังไงกันดีล่ะเพื่อนหรือว่าพวกเราลองเดินตัดป่าออกไปเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่รู้เลยนะว่าพวกเรานะอยู่ลึกเข้ามาขนาดไหนไม่มีอะไรเป็นเครื่องหมายเลยเดชได้ปรึกษากับขุนทั้งคู่นั่งอยู่ไม่ห่างกองไฟใหญ่ที่กำลังลุกโผล่อยู่เรื่อยๆบางครั้งก็มีเสียงแตกเปรี้ยพระออกมาจากยางไม้บางท่อนผมว่าเราต้องมองหาลำห้วยแล้วล่ะแล้วถ้าเจอนะเราก็ต้องเสี่ยงเดินไปตามลำห้วยนะเพื่อนลำห้วยไหลลงไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นเพราะว่าธรรมชาติของมันน่ะในที่สุดก็จะไหลไปรวมณจุดใหญ่และที่ไหนเป็นคลองใหญ่ที่นั้นก็ต้องมีคนอยู่ก็ต้องทำแบบนี้แหละเด็กคุณพูดอย่างไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วพรางอ้าปากหาวด้วยความอ่อนล้าที่จริงแล้วก็เจ็บตรงสันหลังแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนรู้กลัวจะไม่สบายใจ
ถ้าคุณเพลียคุณก็นอนก่อนนะผมจะดูให้เองเดชบอกอย่างใจกว้างไม่เป็นไรหรอกเดชพวกเรานอนพร้อมกันนี่ละคงจะไม่มีอะไรเข้าหรอกเรามีไฟกองใหญ่และผมก็เป็นคนนอนไวมาเถอะเอาแรงไว้ตรงนี้เราจะไปแต่เช้าเมื่อคุณบอกอย่างนั้นเดฟจึงเข้าไปนอนเอนตัวลงข้างๆถัดไปก็เป็นคริสตี้กับแชมเปญที่คงจะหลับไปแล้วอย่างน่าเวทนาลมดึกที่พัดมาเป็นระลอกนั้นมันพัดมาท่ามกลางความเงียบสงัดของเทือกเขากว้างไพรลึกบรรยากาศถัดไปนอกกองไฟกราบมืดมิดเหมือนกับว่าตกอยู่ในขุมนรกที่ลึกวางเวงและขณะที่ขุนกำลังตกอยู่ในภวังค์แห่งการหลับไหลพรานหูของเขาก็แววเสียงเรียกของท่านอาจารย์เกิดอาจารย์ของเขาที่เขาเคยบวชเรียนอยู่และก็อยู่ปฏิบัติกรรมฐานกับท่านเมื่อสมัยบวชเนรและบัดนี้ในภวังค์นั้นเขาได้ยินเสียงของท่านอาจารย์มายืนร้องเรียกเขาอยู่แถวพุ่มไม้ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากกองไฟคุณดาวคุณตื่นเร็วเสียงที่มีพลังได้กระตุ้นให้ขุนสะดุ้งตื่นอย่างฉับพลันขุนเพ่งสายตาฝ่าความมืดออกไปมองแถวพุ่มไม้ใกล้ๆกับกองไฟร่างค่อยๆลุกขึ้นอย่างแผ่วเบาและพลันก็กลับมีเสียงของท่านอาจารย์เกิดดังแว่วมาจากพุ่มไม้อีกครั้งขึ้นต้นไม้เร็วขึ้นต้นไม้เร็วคราวนี้ขุนสะดุ้งเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ฝันไปว่าระเบิดแน่นอนเขารีบจำพรวดไปยังพุ่มไม้เบื้องหน้าที่มีเสียงของท่านอาจารย์และเมื่อไปถึงกลับพบด้วยความมืดและเงียบเชียบไม่มีอาจารย์ไม่มีอะไรผิดปกติแต่พลันความสังหรณ์ใจก็แล่นขึ้นในความคิดทันทีต้องมีเหตุไม่ดีแน่ๆอาจารย์ถึงได้มาร้องเรียกแบบนี้เขาคิดในใจแล้วก็วิ่งกลับไปยังที่นอนและรีบปลุก3 คนที่ยังนอนอยู่ทันทีตื่นเร็วพวกเรา3 คนสะดุ้งตื่นมือคว้าปืนที่วางข้างกายตามสัญชาตญาณมีอะไรหรือคุณเบถามอย่างตกใจที่ถูกปลุกอย่างกระทันหันเช่นเดียวกับแชมเปญและคริตตี้มีอะไรคะคุณตอนนี้นะยังครับแต่ว่าเราต้องรีบไปแล้วล่ะวุฒิตอบอย่างร้อนรนพลางพูดอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยครับตามผมมาก่อนเก็บของให้หมดเลยคำพูดอย่างร้อนรนของเขาทำให้ไม่มีใครชักช้าต่างก็รีบช่วยกันเก็บข้าวของที่มีค่าอย่างยิ่งในยามนี้เอาล่ะเราจะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆนี่แหละครับขึ้นไปแล้วผมจะอธิบายเองขุนบอกและปิดกั้นคำถามซะเพราะว่าเขาเองก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรในเรื่องความลึกลับที่ท่านอาจารย์ได้มาแสดงตัวแบบนี้ยังดีที่ทุกคนเชื่อฟังเขาเป็นเพราะว่าเขามีฐานะเป็นถึงระดับหัวหน้างานตำแหน่งใหญ่โตจึงยังไม่มีใครกล้าซอกแซกแต่ว่าถ้าขึ้นไปบนต้นไม้แล้วไม่มีอะไรยันเช้าเขาคงโดนกลด่าในใจแน่ๆเขาคิดต้นกระบอกขนาดกลางซึ่งแผ่กิ่งก้านยื่นยาวออกรอบๆลำต้นบัดนี้ได้กลายเป็นที่นั่งและอาจจะเป็นที่นอนอันจำเป็นของทุกคนไปซะแล้วและฉับพลันนั่นเองทันที่ขุนรู้ว่าใครๆจะได้พูดอะไรกันเสียงร้องแปรนเบาๆก็ได้ดังลอยตามลมมาให้ได้ยินแชมเปญและคริตตี้สะดุ้งตกใจแต่ดูเหมือนจะขวัญบินหายไปดื้อๆเสียงของพญาโคจสารช่างมีอานุภาพสะกดไพรจริงๆและถัดจากนั้นเสียงเดินเสียงเหยียบย่ำและกระชากกิ่งไม้ใบไม้ก็ดังให้ได้ยินใกล้เข้ามาเสียงร้องเบาๆดังขึ้นใกล้เข้ามาเหมือนกับจะตรงมายังด้านที่พวกเขาเคยพักนอนกันอยู่ในดูท่าทางช้างป่าโครงนั้นมันมีไม่น้อยกว่า10 ตัวแน่
ช้างนี่คริสตี้พูดเสียงแผ่วเครือเหมือนจะจับไข้ในขณะที่แชมเปญตัวสั่นพับๆเหมือนจะเกาะกิ่งไม้เอาไว้ไม่อยู่ทุกคนอย่าตกใจเราอยู่บนที่สูงปลอดภัยแน่นอนอย่าส่งเสียงจนกว่ามันจะผ่านไปช้างนะหูมันดีเงียบไว้นะวุ้นบอกกับทุกคนเสียงกระซิบพร้อมกับยกนิ้วชี้ขึ้นจุปากเป็นสัญญาณให้เงียบที่สุดก็จริงๆด้วยช้างมหึมาโขลงนั้นได้เดินตรงมายังสถานที่ที่มีแสงจากกองไฟแสงจากไฟกองนั้นยังคงติดสว่างเรื่อยๆอยู่แต่บางครั้งก็ลุกโผล่ด้วยยังมีเชื้อไฟเป็นท่อนขอนไม้ขนาดใหญ่ซึ่งมันมีอยู่หลายท่อนที่เดชกับขุนก่อไว้กะให้ถึงเช้าเจ้าตัวจากโขลงค่อยๆโผล่ออกมาจากเงาไม้แล้วใบหูอันพเยิดพยาดและใหญ่โตของมันได้กระพือไปมาและมันก็ได้ชูงวงรอดไปมาจนลูกโขลงต่างก็ทำตามในที่สุดเจ้าจากโขลงตัวใหญ่ที่ยังไม่ลดงวงลงก็ร้องแปลนออกมาแล้วก็วิ่งพุ่งตรงไปที่กองไฟทันทีในนาทีนั้นเจ้าจากโขลงมันก็ได้เห็นร่องรอยที่พวกมนุษย์ได้เคยพักนอนเท้าอันใหญ่โตของมันได้ยกขึ้นและกระทืบลงตรงบริเวณนั้นทันทีในขณะที่งวงอันยาวก็ได้ม้วนกวาดเอาเศษซากใบไม้ที่มนุษย์ปูนอนนั้นกวาดม้วนแล้วก็เหวี่ยงไปยังกองไฟแต่ตัวอื่นๆก็เฮโลเข้ามาจนดำพืชไปหมดพวกมันได้ใช้งวงเกี่ยวกิ่งไม้ท่อนไม้แล้วก็ฟาดเข้าที่กองไฟอย่างชาญฉลาดจนในที่สุดไฟที่อ่อนแสงอยู่แล้วก็ค่อยๆดับวูบลงแต่คงจะยังพอมีเชื้อไฟเหลืออยู่แน่ๆเพราะว่ามันได้ติดอยู่กับช่วงล่างของขอนไม้ใหญ่โดยพวกช้างเกเรนั่นคงจะไม่รู้ขนาดนั้นเสียงมันร้องอย่างสะใจและตัวจาโขลงก็ทำท่าจะเดินไปทางด้านอื่นอยู่แล้วแต่ว่าช่างเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจู่ๆสายลมหอบหนึ่งก็พัดวูบจากต้นกระบอกตรงไปยังทางโขลงช้างอย่างรวดเร็วลมป่าหอบนั้นได้พัดพากลิ่นของพวกมนุษย์ที่นั่งจับเจ้าเหมือนฝูงลิงอยู่ตามคบไม้และกลิ่นนั่นได้เข้าจมูกของพวกจมูกโตและพวกมันก็ได้เปลี่ยนทางเดินและกลับตรงมายังต้นกระบอกทันทีอย่างสงสัยใคร่รู้มันเห็นเราแล้วคริสตี้พูดเสียงกระซิบตัวสั่นเทิมไม่ต้องกลัวมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับขุนกระซิบตอบยิงมันเลยดีไหมขุนเดชถามร้างขยับปืนเฮ้ยอย่าห้ามยิงแต่ว่ายิงขู่ได้นะแต่ห้ามยิงโดนตัวมันไม่งั้นน่าจะอยู่กันบนนี้ยันสว่างแน่ๆไอ้พวกจมูกยาวพวกนี้นะมันจองเวรแรงเฉยไว้ขุนรีบห้ามเดชเจ้าพญาโคชสารมองเห็นพวกเขาเข้าแล้วจริงๆร้องขู่เสียงดังแล้วก็ส่งเสียงเรียกลูกทีมทีนี้ที่ใต้ต้นกระบอกนั่นก็กลายเป็นที่ชุมนุมของโขลงช้างไปโดยปริยายพวกมันส่งเสียงขู่และพยายามใช้งวงหักกิ่งไม้ที่อยู่เตี้ยๆบางตัวก็เอาหัวชนลำต้นบางตัวก็เอาสีข้างเข้าถูจนต้นกระบอกใหญ่สั่นเกลียวเป็นระยะ4 คนด้านบนต้องใช้2 มือกอดรัดกอดปางไม้ใหญ่ไว้แน่นกันตกขุนรีบร้องเตือนสติหลับตาไม่ต้องมองลงไปเดี๋ยวผมจะคอยดูให้เองถ้ากลัวก็หลับตาซะขุนร้องบอกทางหาจังหวะที่จะประทับปืนเพื่อยิงขู่แต่ว่ายังทำไม่ได้เพราะว่าต้องคอยจับลำต้นไว้จนเมื่อได้จังหวะเขาก็ประทับปืนแนบกับลำตัวเงยปากกระบอกขึ้นเฉียงกะว่าให้โดนกิ่งไม้ของต้นข้างหน้าแล้วจากนั้นเขาก็เหนี่ยวไกทันที
เสียงปืนดังขึ้น3 นัดซ้อนๆมันระเบิดขึ้นปานฟ้าถล่มฝูงช้างเกเรฝูงนั้นร้องแปลงเจ้าตัวจากโขลงผลักออกวิ่งไปข้างหน้าอย่างตกใจสุดขีดมันคงคิดว่าฟ้าถล่มเพราะว่าจู่ๆก็มีเสียงดังอย่างไม่มีปีมีคลุยปานฟ้าจะพังลงมาและในเมื่อตัวหัวหน้าเพนลูกน้องก็วิ่งตามและแค่5 นาทีเสียงร้องของพวกมันก็ไกลออกไปแล้วก็เงียบไปในที่สุด4 คนบนต้นไม้ถอนใจเฮือกเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกและต่างก็รู้สึกเหมือนคนหมดเรี่ยวหมดแรงไปตามๆกันโอ้ยนี่ฉันเป็นอะไรไปนี่ทำไมมันเปรี้ยทั้งตัวเลยแชมเปญพูดปนอุทานไม่มีอะไรหรอกแชมเปญความกลัวและก็ตบะบารมีของช้างน่ะก็ทำให้เป็นแบบนั้นถ้าไม่เรี่ยวแรงนะมันหมดสิ้นไปมันก็เหมือนสัตว์เล็กเห็นเสือน่ะแหละพวกมันจะวิ่งไม่ออกยืนอยู่เฉยๆให้เสือจับกินเฉยเลยก็เพราะว่าตบะยังไงล่ะเอาละลุกไปข้างล่างกันได้แล้วผมว่าเราพ้นวิกฤตแล้วล่ะและคืนนั้นเมื่อเหตุการณ์จากช้างผ่านไปทุกอย่างก็เข้าสู่ภาวะปกติทุกคนนอนกันตรงที่เดิมและช่วยกันก่อไฟขึ้นใหม่และต่างก็รับกันอย่างอ่อนละโหยโรยแรงทอดอะไรในชีวิตไม่สนแล้วว่าจะมีอะไรเข้ามาอีกเสียงไก่ป่าแล้วก็นกไพรที่ขันและร้องทีทำให้4 คนที่นอนกันอย่างสลบสลายตื่นขึ้นมาอย่างอ่อนเพลียกระปกกระเปรี้ยคุณขม้นมองไปรอบๆมันยังค่อนข้างมืดเขาได้ดูเวลาในโทรศัพท์มันเป็นเวลาราวตี 5เศษนอนต่อเธอพวกคุณยังพอมีเวลานอนอยู่นะเดี๋ยวพอสายผมจะปลุกเองเขาบอกพักพวกที่รวมชะตากับร้างออกไปเติมเชื้อไฟและต้มน้ำชงกาแฟซองที่ยังพอมีอยู่จัดการกับกาแฟเสร็จแล้วคุณก็ได้ไหว้พระสวดมนต์เบาๆและก็เข้าสมาธิทันทีตามวิสัยที่เขาปฏิบัติในยามปกติของทุกๆวันและผ่านไปไม่นานภาพของพระชรารูปหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้นให้เขาเห็นในนิมิตท่านอาจารย์เกิดอาจารย์ของเขานั่นเองท่านกำลังเดินออกจากป่าแห่งนี้ในนิมิตเหมือนกับว่าเขากำลังเดินตามท่านอยู่เดินกันไปเรื่อยๆผ่านต้นไม้ใหญ่ที่มีปางอันใหญ่โตผ่านลำห้วยและก็หน้าผาแปลกๆและเมื่อเขาได้เดินตามท่านเดินอ้อมรับเหลี่ยมผานั้นสภาพป่าก็เปลี่ยนสภาพกลายเป็นทุ่งโล่งและขุนก็มองเห็นชายชราคนหนึ่งกำลังตัดไม้อยู่ไม่ไกลที่ชายป่าแห่งนั้นในพรานภาพในนิมิตภาพทั้งหมดก็ได้หายวับไปเหมือนภาพยนตร์ที่หยุดฉายเขาสะดุ้งและก็ประคองจิตออกจากสมาธิก็เป็นเวลาพอดีที่แสงอาทิตย์อุทัยและทาบทับขอบฟ้าด้านตะวันออกและเริ่มส่งความสว่างมายังมวลสรรพสัตว์อีกคำรบหนึ่งแล้วขุนถอนหายใจแล้วก็กวาดสายตามองไปยัง3 คนอย่างสงสารคริสตี้กับแชมเปญกำลังตื่นและดูผมเผ้าหน้าตามอมแมมด้วยไม่เจอน้ำกันเลยวันเต็มส่วนเดชยังนอนตะแคงอยู่คงจะอ่อนเพลียอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณ2 สาวได้ร้องทักเขาเสียงสดใสกว่าเมื่อวานคุณจัดการชงกาแฟร้อนๆส่งให้ทั้ง2พรางบอกเดี๋ยวคุณ2 คนดื่มกาแฟกันไปก่อนนะครับผมน่าจะออกไปหาอะไรมาให้กินกันไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่เกินชั่วโมงผมก็จะกลับมาเขาบอกยิ้มแล้วก็คว้าปืนไรเฟิลที่ได้มาจากคอปเตอร์ก้าวดุมๆออกนอกที่พักเลี้ยวซ้ายแลขวาแล้วตรงเข้าป่าด้านตะวันออกทันทีเหมือนจะเห็นอะไรสักอย่างและเกือบ8 โมงเช้าคุณก็กลับมาพร้อมด้วยหน่อไม้หอบใหญ่
แล้วก็ไข่ไก่ป่าร่วม10 ฟองพร้อมทั้งกระบอกไม้ไผ่บรรจุน้ำเต็มปรีลำยาวซึ่งเขาได้ใช้ใบไม้อุดปากกระบอกเสียแน่นเขายังแบกลำไผ่ขนาด2 เมตรมาอีก1 ลำผมไปเจอลำไผ่เขาโดยบังเอิญมันมีกออยู่ทางโน้นนะครับรวมทั้งไอ้ไข่ไก่นี่ด้วยแถวนี้คงจะเป็นถิ่นที่อยู่ของพวกไก่ป่าเดี๋ยวเราทำซุปหน่อไม้กินกันผมเห็นมีกระป๋องซุปในเป้เสบียงคลังเราก็เอามาผสมกันซะเลยเราใช้กระบอกไผ่นี่ละแทนหม้อส่วนไข่ก็ต้มกินกันไปก่อนโอ้โชคดีจริงๆคุณเก่งมากค่ะคุณคริสที่ชมจากใจจริงเช้านี้เราดูสดใสกว่าเมื่อวานมากดูกระจับกระเฉงพร้อมที่จะลุยไม่ได้เก่งอะไรหรอกคริสผมบังเอิญเจอไอ้พวกไก่พวกหน่อไม้ส่วนเดชก็พูดว่าไม่ต้องถ่อมตัวหรอกคุณถ้าไม่มีประสบการณ์จะรู้ได้อย่างไรว่าจะหาไก่หาหน่อได้จากที่ไหนใช่แล้วค่ะหนูเห็นด้วยกับพี่เดชแชมเปญเสริมขึ้นส่วนคุณได้แต่ยิ้มและจัดการเรื่องหน่อไม้อย่างรวดเร็วจากนั้นทุกคนจัดการมื้อเช้ากันอย่างหิวโหยได้น้ำซุปร้อนๆหอมกรุ่นจากเยื่อของกระบอกไม้ไผ่อีกทั้งเสริมพลังจากไข่ไก่นับว่าพวกเขายังพอมีโชคอยู่บ้างและระหว่างมื้อทุกคนก็ได้สักถามเรื่องเมื่อคืนว่าคุณได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างไรคุณได้บอกและอธิบายให้ทุกคนได้รับรู้และจบท้ายเรื่องในนิมิตเมื่อช่วงเช้าที่เขาได้เข้าสมาธิตอนที่ทำวัดเช้าถ้าอย่างนั้นเราก็ออกเดินทางไปตามทางที่คุณเห็นเลยดีไหมพวกเราเดชขอความคิดเห็นจาก2 สาวตอนนี้พวกเรายกให้พี่ขุนกับพี่เดชเป็นผู้นำทางเอาไงก็เอากันค่ะอย่าพาไปกินข้าวลิงก็แล้วกันนะคะแชมเปญสาวผมหยิกผิวสีน้ำผึ้งพูดถามเอาขุนถึงกับอมยิ้มทุกคนออกเดินทางอย่างมีความหวังคริสตี้ดูสัญญาณในโทรศัพท์ก็ปรากฏว่าไม่มีสัญญาณเช่นเดิมแบตเตอรี่ก็เหลือแค่ครึ่งแล้วทุกคนตกลงกันว่าจะปิดโทรศัพท์ทั้ง3 เครื่องเหลือของเดชไว้เพียงเครื่องเดียวเพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่เอาไว้เพราะยังไม่รู้อนาคตการเดินทางเช้านี้ดูเหมือนจะราบรื่นคุณได้พาทุกคนออกเดินตามที่เห็นในนิมิตจนราวๆ11 โมงก็พากันมาถึงริมลำห้วยที่มองเห็นตอนนั่งสมาธิจนได้ใจโอ้พวกเรามาถึงลำห้วยแล้วแสดงว่าที่พี่ขุนเห็นในสมาธินั่นเป็นการเห็นจริงๆคริสตี้พูดอย่างดีใจผมก็ดีใจนะที่พาทุกคนมาถึงตรงนี้เดี๋ยวถ้าเราเห็นหน้าผาแปลกๆที่หลังหน้าผานั่นแหละเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็จะมีทางเดินเราก็จะออกไปจากป่าได้สักทีคุณพูดยังไม่ทันจะจบท้องฟ้าที่สว่างไสวก็กลับมืดลงทันทีด้วยเป็นฤดูฝนอากาศแปรปรวนอย่างรวดเร็วลมป่าได้พัดมาแล้วเสียงของมันดังหวีดหวิวและรุนแรงไม้ไร่เริ่มหักโผงผางเมฆทะมึนมืดครึ้มได้ก่อตัวเป็นแพรมองเห็นได้เต็มท้องฟ้า3 คนเริ่มใจไม่ดีแย่แล้วพวกเราคุณอุทานหาที่หลบฝนก่อนเร็วพายุทุกคนวิ่งตามหลังกันเพื่อมองหาที่หลบฝนวิ่งไปทางซ้ายบ้างขวาบ้างก็ยังไม่เห็นที่ใดๆที่พอจะหลบฝนได้ลมยังคงซัดกระหน่ำอยู่บนเรือนยอดของต้นไม้และมีอิทธิพลถึงด้านล่างมีเสียงคึกๆดังอยู่ไม่ไกลและทุกคนก็ได้เห็นฝูงหมูป่าพวกมันได้พากันวิ่งตามกันไปอย่างตื่นตกใจมันวิ่งไปทางใต้ร่วม10 ตัวเร็วพวกเราวิ่งตามพวกมันไปทางทิศใต้ตามฝูงหมูนั่นขุนร้องบอก
แล้วออกกึ่งวิ่งกึ่งเดินตามไปทางด้านนั้นฝนเริ่มโปรยเม็ดแล้วและทางที่ทุกคนเดินก็พาขึ้นเนินเตี้ยๆสูงกว่าระดับล่างราวๆ3 เมตรคริสได้เดินตามหลังขุนได้จับแขนเขาไว้พลางร้องบอกพี่คนหนูมองเห็นโพรงอะไรก็ไม่รู้ค่ะที่โคนไม้ใหญ่นั่นบนเนินนะคะไหนไปกันทางนั้นเลยพวกเราขุนบอกพลางตรงไปทางที่คริสตี้ได้บอกและตรงต้นมะม่วงป่าต้นใหญ่นั่นได้มีโพรงรั่วผนังถ้ำเล็กๆตั้งอยู่เพราะว่าที่ตรงนั้นเป็นสันเดินเตี้ยๆมีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่โดยรอบดีที่คริสตี้ตาไวเห็นเข้าโดยบังเอิญทุกคนทำท่าจะวิ่งเข้าไปแต่ว่าขุนรีบยุดแขนไว้พลางพูดอย่าเพิ่งรีบเข้าไปพวกเราช่วยกันขว้างไม้ขว้างก้อนหินเข้าไปก่อนเพื่อว่ามีอะไรซ่อนอยู่มันจะได้ออกมายิงด้วยสิเดชเสิร์ฟแล้วก็คว้าท่อนไม้แห้งขว้างเข้าไปส่วน2 สาวก็เอาก้อนหินก้อนดินโยนเข้าไปในโพรงกว้างที่บัดนี้มองเห็นอย่างมัวซัวเมื่อแน่ใจว่าปลอดภัยดีแล้วทั้งหมดก็พลุบเข้าไปในโพรงรั่วถ้ำเล็กๆนั่นทันทีและฝนหาใหญ่ก็เทโครมลงมาพอดีโชคดีของเรานะที่คริสได้เห็นปากโพรงก็อย่างนั้นลงเปียกเหมือนเมื่อวานแน่ๆคุณพูดกับทุกคนและมองหน้าทั้ง3 คนอย่างสงสารผมสงสารพวกคุณจริงๆอดทนกันหน่อยนะครับผมหวังว่าพวกเรานะต้องได้กลับบ้านในเร็ววันแน่ๆป่านนี้พวกเขาคงออกตามหาพวกเราแล้วล่ะแต่ผมว่าพิกัดที่หอตกนะคงยากที่จะรู้แน่ชัดเพราะว่ามันเป็นที่อับสัญญาณพอดีแต่ยังไงก็ภาวนาให้พวกเขาหาให้เจอเขาจะได้รู้ว่ายังมีคนรอดชีวิตและรอความช่วยเหลืออยู่ขุนพูดและเดชก็พยักหน้าอย่างเงียบงันในขณะที่แชมเปญกับคริสนั่งจับเจ้าฟังเสียงฝนและฟ้ากำราบอย่างใจเสียและเวลาก็ได้ผ่านไปจาก11 โมงป่าก็ไปถึงบ่ายโมงฝนป่าก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกช่างไม่แตกต่างจากเมื่อวานเอาซะเลยตอนนี้บรรยากาศรอบๆมันมืดเหมือนใกล้ค่ำทั้งที่เพิ่งบ่ายโมงกว่าฟ้าได้แลบแปรบๆตลอดเวลาและเมื่อสายฟ้าได้แลบแปรบอีกครั้งทุกคนก็ต้องตกตะลึงตาค้างก็ในเมื่อบัดนี้ได้บังเกิดสายน้ำหลากขึ้นที่เบื้องล่างแล้วเสียงสู้ซ่าคึกคักได้ดังกระชั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่อีกไม่นานสายน้ำสีโคลนก็ได้ไหลมาจากลำห้วยที่เมื่อตอนสายยังเป็นน้ำใสแจ๋วอยู่แต่ว่าบัดนี้ลำห้วยสายนั้นกลายเป็นลำคลองสายใหญ่น้ำได้โหมกวาดมารอบทิศทางอย่างบ้าคลั่งมีเสียงดังขย่าวประสาทประสานเสียงฝนจนถ้าหากว่าใครก็ตามจะได้หลงป่าอยู่เพียงลำพังเมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้เขาผู้นั้นอาจจะถึงกับสติแตกเป็นบ้าไปได้อย่างง่ายๆด้วยความกลัวที่ได้เข้ามาก่อกลุ่มในหัวใจความกลัวเก่ายังไม่ทันจางก็กลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ได้สร้างความสะพรึงแทรกเข้ามาอีกโอ้อะไรนั่นท่ามกลางเสียงหวิดหวิวของสายลมปานกับเสียงยมทูตเรียกวิญญาณงั้นกลับมีเสียงหนึ่งได้ร้องกลางขึ้นอย่างโหยหวนทุกคนในโพรงถ้ำมองหน้ากันขนลุกเกลียวเหมือนนัดกันไว้และพลันเจ้าของเสียงหอนอันประหลาดเย็นก็ได้โผล่มากับสายน้ำที่เชี่ยวกรากงูยักษ์แจมเปญที่นั่งอยู่ชิดติดริมด้านนอกโพรงได้ร้องขึ้นอย่างตกใจสุดขีดเหมือนเห็นผีเจ้างูตัวมหึมาที่แชมเปญได้เห็นนั่นมันมีขนาดเท่าลำตาลตัวของมันสีแดงเข้มเหมือนสีตะขาบเพลิงแต่ตอนนี้มันได้ตะเกียกตะกาย
พยายามขืนตัวไม่ให้แรงน้ำอันมหาศาลโดยพัดตัวมันให้ลอยไกลออกไปแต่ตอนนี้มันได้ใช้ส่วนหางตวัดรัดเกี่ยวมันได้เกี่ยวตัวมันไว้กับลำต้นไม้ที่อยู่ห่างจากปากโพรงแค่4-5 วาเท่านั้นโดยที่มันเองก็ยังมองไม่เห็นพวกมนุษย์ตัวจ้อยที่พากันนั่งตัวแข็งเกร็งในโพรงเหนือหัวของมันงานใหญ่เข้าแล้วพวกเราเสียงเดชพูดไม่รู้ว่าพูดกับพรรคพวกหรือว่าพูดกับตัวเองเขาสำรวจความเรียบร้อยของปืนอย่างรอบคอบในขณะที่ขุนและสองสาวก็เชกเช่นกันทุกคนตกอยู่ในภาวะเตรียมพร้อม100%แต่หากมีการจู่โจมจากงูสีแดงเพลิงนั่นแต่ในใจของทุกคนต่างก็รู้กันดีว่าอานุภาพของลูกปืนคงจะทำอะไรงูยักษ์ไม่ได้แน่ๆอย่างเก่งก็แค่ไปสะกิดให้มันโกรธเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นแต่ว่าถ้าหากกระสุนโดนที่จังๆบริเวณส่วนหัวแล้วก็อาจจะไม่แน่ก็ได้มวลน้ำยังคงถาโถมเข้ามารอบๆเนินเตี้ยๆอย่างไม่มีการหยุดไม่มีการเหน็ดเหนื่อยงูยักษ์ยังคงขืนร่างของมันไว้กับต้นไม้ต้นนั้นและต้นไม้ก็เริ่มเอ็นลงด้วยฐานน้ำหนักตัวของมันคงจะได้ไม่นานเสียงของเจ้างูได้ร้องอย่างเกลี้ยกล่อมและคงจะตกใจจนแชมเปญกับคริสถึงกับสติแตกพวกหล่อนได้ร้องกรี๊ดออกมาสุดเสียงร้องสุดเสียงของสองสาวที่ได้ดังฟ้าสายฝนออกไปจากโพรงที่เปรียบเสมือนห้องอัดเสียงชั้นดีมันได้ดังแต่ก็ได้ยินไปถึงเจ้างูยักษ์จนได้เจ้างูได้หันมามองอย่างสงกาและก็ได้สบตาเข้ากับขุนอย่างจังเสียงมันร้องโดยทำท่าจะพุ่งปราดเข้ามาหามันจะพุ่งเข้ามาหาพวกมนุษย์ซึ่งมันคงจะคิดว่าเป็นเหยื่อน้อยๆของมันแน่ๆแต่ว่าเมื่อมันได้กลายวงรัดร่างของมันก็ทำท่าจะลอยไปตามน้ำด้วยแรงซัดอันมหาศาลจนเจ้าพญางูนั่นต้องรีบเอาลำตัวเข้าพันต้นไม้ไว้เหมือนเดิมแต่คราวนี้มันจับจ้องพร้อมที่จะมายังโพรงถ้ำด้านบนตลอดเวลาขุนได้มองเห็นแล้วว่าคงจะไม่เป็นการดีกับพวกเขาแน่ๆถ้าหากยังคงปราณีมันอยู่ยิงเลยยิงที่ตาของมันเขาตะโกนบอกพรรคพวกแล้วก็ระเบิดกระสุนออกไปทันทีตู้และทันใดนั่นก็มีเสียงตูมอีกหลายนัดดังตามหลังมาอย่างที่ยิบและบ้าคลั่งเป็นการระบายความอัดอั้นไปในตัวงูยักษ์ไม่ได้ระวังอะไรเลยแต่อยู่ในภาวะช่วยตัวเองไม่ได้มันเลยกลายเป็นเป้าซ้อมมือของพวกติดป่าไปอย่างช่วยไม่ได้ในตาข้างซ้ายของมันแหลกเล็กและบริเวณส่วนหัวก็ปรูพรุนไปด้วยกระสุนปืนอันทรงอานุภาพมันได้ร้องแค่ครั้งแรกครั้งเดียวหางของมันยังคงพันอยู่ที่ต้นไม้แน่นคงจะเกร็งจนเมื่อผ่านไปร่วม10 นาทีวงรัดนั่นถึงคลายออกแล้วเจ้างูเคราะห์ร้ายก็ถูกกระแสน้ำป่าพัดกวาดลอยหายไปในที่สุดทุกคนยังคงตื่นเต้นเหมือนตกอยู่ในฝันร้ายขุนเป็นคนแรกที่เรียกสติกลับมาได้เขาปลุกปลอบใจทุกคนและดูเวลาที่โทรศัพท์มันปาเข้าไป4 โมงเย็นแล้วฝนยังคงตกต่อไปและปัญหาใหญ่ก็ได้ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือน้ำได้ท่วมเรื่อยๆมันได้ล้นขึ้นมาแล้วและมันท่วมเป็นวงกว้างไปทั้งราวป่าโชคดีอย่างที่สุดที่ว่าทุกคนนั้นได้หลบฝนอยู่ในโพรงสูงดูไปสภาพตอนนี้ก็ไม่ต่างจากคนติดอยู่กลางก่อร้างบรรยากาศเริ่มปิดลงเรื่อยๆจนใกล้จะมืดเต็มทนทำไงดีครับพี่ขุนมืดแล้วนะพ
วกเรานะไม่มีฟืนเลยหนูคิดว่าคืนนี้นะคงจะหนาวจับใจแน่ๆคริสตี้พูดอย่างกังวลแชมเปญก็เสริมขึ้นว่าเรื่องฟืนนะคงไม่มีแน่ๆน้ำท่วมขนาดนี้นะจะหาจากไหนล่ะคะใจเย็นๆกันครับคุณเอ่ยขึ้นผมน่าได้คิดเรื่องนี้ไว้แล้วพวกคุณคงลืมไปว่าเนื้อหัวของพวกเราน่ะมันมีต้นไม้อยู่นะแล้วก็ที่ปากโพรงก็เป็นต้นมะม่วงป่ามีต้นไม้นะใช่ค่ะแต่ว่าเราจะออกไปเอายังไงล่ะคะน้ำน่ะอยู่รอบตัวเราขนาดนี้พี่คุณแชมเปญถามอย่างไร้เดียงสาอ๋อผมนึกออกแล้วล่ะเดชอุทานตาเป็นประกายคุณขุนคงจะหมายถึงรากไม้ใช่ไหมครับใช่แล้วเดชเราจะขุดทะลวงขึ้นไปแต่ว่าไม่ถึงกับต้องทะลุดอกนะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำด้านบนนั้นมันจะร่วงลงมาเราแค่ขุดนิดๆหน่อยๆก็จะเจอรากไม้เต็มไปหมดนะเพราะว่านี่เป็นโพรงดินเราคงจะพอหาได้หาพวกรากมาทำฟืนไว้ปรุงอาหารแค่นี้ก็คงอยู่ได้ยันเช้าถ้าไม่ให้มันลุกโชนจนเกินไปปิงโกคริตตี้ร้องอย่างยินดีพลางชักมีดคมยาวที่นำมาจากหอที่ตกลงมือขุดขึ้นไปด้านบนเป็นคนแรกทันทีแต่ราว1 ชั่วโมงผ่านไปด้วยความร่วมใจของทุกคนรากไม้กองใหญ่2 กองก็ถูกนำมาเป็นเชื้อไฟและ2 สาวก็ลงมือปรุงอาหารสำเร็จรูปทันทีอาหารกระป๋องหลายอย่างที่ได้มาจากเฮลิคอปเตอร์ถูกนำมาปรุงอย่างง่ายๆขาดอย่างเดียวก็คือไม่มีข้าวสารแต่ว่ามีแป้งแบบโรตีซึ่งก็อิ่มท้องดีมากทุกคนจัดการกับอาหารมื้อนั้นอย่างฝืดๆเพราะว่าไม่ค่อยมีคนหิวด้วยยังอยู่ในภาวะอารมณ์ตกใจและเครียดดังนั้นอาหารบางอย่างจึงยังคงเหลือยกยอดไว้ถึงพรุ่งนี้เอาละเราเข้านอนกันเถอะไฟน่ะก็พอมีคงจะไม่หนาวดอกอีกอย่างเราอยู่ในโพรงดินด้วยคงอุ่นสบายพวกคุณนอนพักเถอะหากใครรู้สึกไม่สบายก็กินยาดักไว้ก่อนนะผมน่ะจะนั่งอยู่ยามให้เองส่วนเดชถ้านายตื่นมาตอนดึกก็ช่วยดูฟืนดูไฟให้หน่อยนะได้เลยคุณเดี๋ยวดึกๆผมจะเปลี่ยนเวรเองไม่ต้องกังวลถ้างั้นนายนอนเถอะคุณบอกอย่างเห็นใจส่วนสาวๆนั้นรู้สึกทรมานกว่าจะหลับลงได้เพราะว่าไม่ได้ชำระล้างร่างกายมา2 วันเต็มๆตอนแรกพวกเราเห็นลำห้วยก็คิดกันว่าตอนเย็นจะลงชำระล้างเนื้อล้างตัวแต่ว่าทุกอย่างกับพลิกตาลปัดที่รอดจากงูแดงมาได้ก็ถือว่าโชคช่วยจริงๆบรรยากาศเงียบเชียบไม่มีเสียงแมลงกลางคืนมีเพียงเสียงลมและฝนดูช่างหน้าวังเวงยิ่งนักจนย่างเข้า4 ทุ่มฝนก็ทำท่าสาเม็ดลงและบัดดลนั่นเองหูของขุนก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันได้ดังแทรกเสียงฝนที่กำลังจะขาดเม็ดมันเป็นเสียงฝีเท้าของสัตว์ขบวนใหญ่ๆแน่ๆเพราะว่ามันดังสะเทือนเรือนลั่นใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาและมันก็ดังอยู่เหนือหัวของเขานี่เองก็แสดงว่าสัตว์นั่นดังอยู่บนโคกสูงเหนือโพรงดินและทันใดก็มีเสียงร้องของสัตว์ชนิดนั้นเอ๊ะนี่มันเสียงม้านี่เสียงม้าเป็นกองทัพแต่ม้าป่าที่ไหนนะฝนตกขนาดนี้นะมันมาได้ยังไงคุณคิดในใจแต่ฉับพลันเขาก็ได้ยินเสียงพูดเสียงสั่งการฟังไม่ได้สักแล้วก็ฟังไม่ออกว่าพูดอะไรกันคุณอดรนทนไม่ไหวเขาค่อยๆพาตัวเองออกจากโพรงอย่างระมัดระวังแล้วก็ค่อยๆเหนียวรากไม้และเถาวัลย์ที่ปกคลุมหน้าโพรงก็ดึงตัวเองขึ้นไปแล้วก็ไปมอบกุดคู้อยู่ช่วงแรกบนหลังโพรงและเขาก็ได้เห็นในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นโอ้กองทหารขนาดย่อมๆอาจจะเป็นกองลาดตระเวนส่วนหน้าก็ได้ปัดนี้กองทหารหมู่นั้นร่วม100
และหยุดยืนชุมนุมกันอยู่บริเวณดงไม้ใหญ่เหนือจากที่เขาซุ่มอยู่แต่ห่างราว200 เมตรขุนเพ่งมองอย่างงุนงงทีแรกเขาเกือบจะทะลาวิ่งเข้าไปหาด้วยความดีใจแต่อนุสติของเขาได้ฉุดรั้งความคิดแวบแรกไว้จึงสงบเงียบซุ่มดูท่าทีต่อไปทหารที่ไหนวะนี่ดึกดื่นก็โผล่อยู่แถวนี้รู้ว่ามีฐานลับอยู่แถวนี้เขาคิดมีเสียงสั่งการบางอย่างและพวกที่ลงจากหลังม้าทีแรกก็กระโดดขึ้นม้ากันพึบพับมีคนที่ยืนสั่งการอยู่ด้านหน้าและชี้มือมาทางที่ขุนซุ่มอยู่ขุนใจหายว่าเฮ้ยมันเห็นเราหรือเปล่าวะนี่เขาคิดและนึกขึ้นได้ว่าต้องรีบลงไปดับไฟแต่ว่าไม่ทันการซะแล้วกองทหารม้าประหลาดแต่เริ่มย่อย่างมาทางที่เขาซุ่มอยู่พวกมันเยื้องย่างอย่างช้าๆและค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆจนในระยะ40 เมตรเครื่องแบบที่สวมใส่ก็ทำให้รู้ได้ทันทีญี่ปุ่นขุนอุทานใช่แล้วพวกเขาเป็นทหารญี่ปุ่นและไกลเข้ามาจนขุนต้องหมอบแทบจะติดดินพวกนั้นขี่ม้าเฉียดเข้าไปในรัศมีแค่10 เมตรคราวนี้ขุนมองเห็นได้อย่างถนัดถนีผีเขาอุทานเอ็ดอึงอยู่ในใจใช่แล้วพวกมันคือผีหรือทหารผีล้วนๆเพราะที่ขุนเห็นนั่นมันโครงกระดูกที่อยู่ในเครื่องแบบที่เห็นเป็นเงาวับเขาอาปากจะร้องแต่ก็ไม่มีเสียงหลุดรอดออกมาเหมือนคนโดนผีอำและทันใดนั้นข้อเท้าของขุนก็โดนกระตุกพร้อมกับเสียงกระซิบคลานลงมาเร็วขุนคลานลงมาขุนได้สติสัมปชัญญะคืนมาเขาเหลียวลงไปดูก็เห็นเป็นเดชนั่นเองก็คลานถอยหลังแล้วก็เหนียวทวันลงไปโดยเดชคอยรับตัวเขาอย่างทุลักทุเลแล้วผมเห็นแล้วนะเมื่อกี้นะเดชรีบพูดก่อนที่ขุนจะอธิบายอะไรผมตื่นมาเห็นคุณหายไปก็สงสัยว่าน่าจะขึ้นไปด้านบนก็ทำท่าจะตามนะก็เลยเห็นเหมือนที่คุณเห็นนั่นแหละพวกนี้นะคงจะเป็นทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่2ในบริเวณนี้น่าจะเคยเป็นทางเดินทัพแน่ๆครับโอ้ยขนลุกเดชคลางร้างหัวไรขุนไม่พูดอะไรเขานั่งลงแล้วเข้าสมาธิร้างแผ่เมตตาให้กับเหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้นเขาอธิษฐานในใจว่าหากพวกเขารอดออกจากป่าแห่งนี้ได้เขาจะทำบุญใหญ่อุทิศให้กับเราวิญญาณทั้งปวงเหล่านั้นพวกเขาจะได้ไปผุดไปเกิดแล้วก็พบทางออกจากป่าแห่งนี้สักทีเมื่ออธิษฐานเสร็จขุนได้รู้สึกว่าขนของเขาลุกสู้ไปทั้งตัวเขามองเห็นพวกนั้นมองมาทางเขาอย่างวิงวอนก่อนจะค่อยๆหายไปจากนิมิตสมาธิน้ำได้ลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อค่อนรุ่งจนยามสายของอีกวันน้ำที่ท่วมรอบๆเนินก็เหลือแต่เพียงร่องรอยความเกลี้ยกล่อมขุนได้พาทุกคนออกเดินทางมุ่งไปตามลำธารสายเดิมพวกเขาได้พบกับร่องรอยเก่าแก่บางอย่างอยู่ในถ้ำเล็กๆใกล้ๆกับลำห้วยมันเป็นซากโครงกระดูกมนุษย์ที่ตายไปแล้วหลาย10 ปีและชุดเครื่องแบบที่เปื่อยยุ่ยที่ยังพอดูออกก็คือพวกเครื่องประดับยศแต่พอจะดูรู้ได้ว่ามันเป็นชุดเครื่องแบบโบราณของทหารญี่ปุ่นมีดาบซามูไรปืนเล็กยาวและของใช้หลายอย่างในถ้ำเล็กๆที่ตั้งอยู่สูงเหนือระดับน้ำและก็ยังมีซากกระดูกม้าอีกหลายตัวและเศษซากของวิทยุสื่อสารแบบโบราณทุกคนได้ยืนไว้อาลัยให้กับพวกเขาโดย2 สาวคือคริสตี้และก็แชมเปญนั้นพอจะรู้เรื่องนี้คร่าวๆในระหว่างเดินทางเพราะเดชได้เล่าให้ฟังและแค่เดินทางออกจากปากถ้ำแชมเปญและคริสก็อุทานเสียงดังลั่น
โทรศัพท์มีสัญญาณโทรศัพท์มีสัญญาณ2 ชั่วโมงถัดมาเฮลิคอปเตอร์2 ลำก็ได้บินตัดอากาศตรงมายังพิกัดที่พวกของขุนได้ติดต่อไปเป็นระยะภาพของซากร่างทหารกล้าได้ถูกบันทึกไว้โดยโทรศัพท์ของขุนและคริตตี้อย่างละเอียดทุกคนต้องโหนตัวขึ้นไปทางบันไดที่หอได้หย่อนลงมาเพราะว่าลงจอดไม่ได้เนื่องจากไม่โล่งพอจนเมื่อทุกคนได้เข้าไปอยู่ในเครื่องหอ2 ลำก็ได้บินจากไปอย่างรวดเร็วและได้ทิ้งทุกอย่างไว้ให้เป็นแค่ความหลังความทรงจำสืบไปภาพถ่ายของคริสตี้ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ญี่ปุ่นพวกเขาได้ส่งนายทหารระดับผู้ใหญ่และก็นักข่าวหลายสำนักมายังไทยหลังจากได้ติดต่อกับขุนและคริสตี้และพวกเขาก็ได้ทำเรื่องขออนุญาตทางการไทยไว้เรียบร้อยการสำรวจได้เริ่มขึ้นโดยมีขุนกับคริสตี้นำทางโครงกระดูกทั้งหมดได้ถูกทำพิธีณที่ตรงนั้นโดยพระญี่ปุ่นที่มาด้วยและเมื่อเสร็จพิธีพวกเขาก็ได้นำโครงกระดูกทั้งหมดรวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เก่าๆขึ้นหอไปจนหมดสิ้นและได้นำไปทำพิธีที่เมืองแม่ของเขาคือที่ญี่ปุ่นอย่างสมเกียรติขุนและทีมงานคือเดชคริตตี้และแชมเปญได้ทำสังฆทานอุทิศให้กับพวกเขาและอุทิศให้กับเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยที่เปิดทางให้ได้กลับบ้านอย่างรวดเร็วแค่3 วันหลังจากหอตกคืนนั้นทุกคนต่างก็ฝันเห็นทหารญี่ปุ่นพวกเขาได้มาขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่ได้ทำให้พวกเขาได้กลับบ้านเสียทีต่อมาขุนได้เลื่อนยศเป็นอธิบดีและก็ได้แต่งงานกับคริสตี้ส่วนเดชนั้นได้ย้ายไปเป็นผอกรมอุทยานและก็ได้แต่งงานกับลูกน้องของเขาเองก็คือแชมเปญทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแต่เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นเรื่องที่น้องใบพัดลูกของขุนเป็นคนเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ได้ฟังถึงเรื่องในอดีตของพ่อแม่ของเธอก็คือขุนกับคริตตี้และเพื่อนของเขาก็คือเดชและก็แชมเปญซึ่งมีลูกหลานก็มาเป็นเพื่อนกับน้องใบพัดนั่นเองจบตอนที่ 1